การหักเหได้ของคลื่นเมื่อคลื่นผ่านจากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่งซึ่งมีความหนาแน่นไม่เท่ากันจะทำให้อัตราเร็วแอมพลิจูดและความยาวคลื่นเปลี่ยนไปแต่ความถี่จะคงเดิมในกรณีที่คลื่นตกกระทบเอียงทำมุมกับแนวรอยต่อตัวกลางคลื่นที่ทะลุลงไปในตัวกลางที่2จะไม่ทะลุลงไปในแนวเส้นตรงเดิมแต่จะเบี่ยงเบนไปจากแนวเดิมดังคลิปวิดีโอปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการเกิดการหักเหของคลื่นค่ะ